โอ้พี่น้องเอ้ยเพื่อนบอกว่าผีเสื้ออะไรครับผีเสื้อบินเข้ามาที่สวนนั่นนั่นผีเสื้อพี่น้องขาวๆหลายครับบินเข้ามาที่สวนนี่บินเข้ามาสวนบอกหลายเลยพี่น้องเพิ่งจะสังเกตเห็นนี่แหละหลายครับผีเสื้อที่สวนก็ได้